เปิดไฟล์อยู่นะผมขออนุญาตลบทิ้งนะครับเยอะเพิ่ม โอ้อาจารย์พี่วราพรคนไหนเอ่ยพี่วราเมียว MAAW ด้วยชื่อทีเดียวปิดไฟล์ไว้ก่อนนะทดลองใช้ DOC ปิดไฟล์ที่เปิดอยู่จะได้ลบได้อาจารย์พี่ดอกไม้ปิดไฟล์ด้วยนะทดลองเฉยๆด้วยเดี๋ยวค่อยลบแล้วกันนะเมื่อกี้นี้เห็นข้อต่างๆนะโฟลเดอร์ที่เป็นก้อนเมฆคือส่วนตัวไฟล์ผมจำกัดอยู่แค่10 กิกต่อไฟล์ห้ามเกินนี้นะห้ามเกินนี้ถ้าเป็นกรุ๊ปนะครับมีกรุ๊ปให้เลือกว่าจะเป็นกรุ๊ปแบบจอยเองหรือเป็น private นะครับเพราะนั้นคุณก็เลือกเองคราวนี้นิดนึงผมแถมเพราะอันนี้มันสำคัญมากนะครับผมรบกวนคลิกที่ Office 365 กลับมาหน้าเมนเพจนิดนึงคลิกยังคลิกแล้วถาม a question for you นะคำถามคือเคยได้รับเมลจากคนอื่นบ้างเยอะไหมเยอะไหมเยอะมีแบบแนบเอกสารมาด้วยไหมแน่แต่หาเจอไหมเจอบ้างไม่เจอบ้างเจอไม่รู้อะคลิกอินบ็อกซ์แล้วก็สโกร์ดูถูกไหมว่าใครส่งอะไรหาเราบ้างคราวนี้นิดนึงครับผมให้เครื่องมือพิเศษอีเดลไม่เดล DELVE เดลเจอเปล่าอีเดลเนี่ยมันไฮโซมากนะเพราะมันจะไปดึง attachment ของที่แนบมาหรือใช้เป็นกรุ๊ปมาอยู่ไว้เป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า thumbnail preview ก็คือแสดงผลเป็น display ให้ดูเลยโดยที่ปกติแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งคลิก inbox ดาวน์โหลดก็ได้เราสามารถคลิกที่ Delve ได้เลยจงรบกวนทุกท่านคลิกที่ Delve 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 คลิกเสร็จยังนี่พอคลิกที่ Delve ตอนนี้ก็จะมี2 คนเนี่ยคุยกับผมที่เคยส่งมาหาผมเนี่ยทันวรัตน์นี่นะครับและที่สำคัญเอานะลองคลิกที่ชื่อตัวเองดูฉันเนี่ยครับมันก็จะมีเอกสารล่าสุดที่เราใช้อยู่นะครับใครอ้างอิงถึงเรามันก็จะมีบอกว่าวันเวลานอเราปรับเปลี่ยนแก้แล้วเมื่อใดถึงเท่านะผมมีเว็บเควสในการทำข้อสอบการสร้างอินเทอร์แอคทีฟข้อสอบเห็นยังมีบ้างของท่านมีไหมมีหรือไม่มียังไม่มีอะไรขึ้นถูกไหมก็แน่นอนยังไม่มีใครส่งหาท่านเลยถ้ามีก็ผีหลอกชัวร์ยกเว้นใช้กลุ่มเดียวกันนึกออกนะกับซ้ายมือเห็นคำว่าค้นหาไหมมันสามารถค้นหาได้ถ้าเอกสารใดเป็นการแชร์แบบ Public นะครับเราเรียกว่า Full Text Search สมมุติผมพิมพ์คำว่า PowerPoint อย่างนี้นะผมพิมพ์คำว่าพงศกรอยู่ในนี้ไหมหนูชื่ออะไรนะชื่อจริง ORA นะ ORA PHAN อรพันธ์นี่ถูกไหมไม่ใช่ใช่ไหมmaybe เพราะคุณอรพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งหาผมตอนนี้นะแต่ที่เป็นแอดโดส่งอยู่เคยส่งอยู่
นะครับ อย่างนี้นะภาควิชาจิตวิทยา ดูนะครับ เห็นภาพนะอันนี้คุณลองดูเอาได้นะว่าใครส่งหาบ้างหรือไม่ส่งหาบ้างนะครับเคลียร์อันนี้เราเรียกว่าเดลนะครับในอนาคตถ้าเกิดคุณเคยใช้คุยงานส่งงานกันบ่อยๆมันจะขึ้นมาแบบนี้ให้เต็มเลยนะครับผมกลับมาที่ออฟฟิศ365เหมือนเดิมเคลียร์นะนิดนึงอีเนี่ยมันชอบบอกให้อินสตอลซอฟต์แวร์อยู่นั่นแหละถูกป่ะมันขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมลองคลิกที่เฟืองดูเฟืองเห็นเฟืองไหมเห็นเฟืองไหมคลิกที่เฟืองนิดนึงเฟืองยังเฟืองแล้วตรงเฟืองเนี่ยมันมีไว้สำหรับ change password กำหนดแอปพลิเคชันเช่น Mail Calendar People Yammer หรือ Office 365โอเคนะตรงนี้เห็นคำว่า Office 365ไหมลองคลิกที่ Office 365ดูนะทำไมมันช้าจังมาแล้วดูตรงนี้เห็นตรงนี้นะตรงนี้ครับมันจะมีธีมอยู่นะครับมี start page เริ่มแรกอยากจะให้เปิดมาทุกครั้งไปที่หน้าไหนก็เลือกเอาเองนะครับแล้วเห็นคำว่าซอฟต์แวร์ไหมลองคลิกที่คำว่าซอฟต์แวร์มีอันเดียวถูกป่ะมีสกายกับลิงก์ถูกป่ะอัปเดตถ้าในอนาคตอย่างที่เมื่อเช้าคุยกับอาจารย์ยิ่งรักเนี่ยถ้าลำทำตามธรรมศาสตร์ตรงตาอยากไม่ต้องไปยุ่งกับส่วนกลางคือเอาเฉพาะแค่นี้เองนะครับประเด็นคือนี้ที่เนี่ยมีเด็กด้วยถูกไหมเด็กจริงๆก็สามารถใช้ได้นะถ้าในอนาคตสมมติว่าที่นี่มี200คนสำหรับอาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่สมมตินะมีเด็กสัก 30,000แล้วถ้าsubscribe หรือซื้อตามจำนวนของไม่ต้องเต็มทั้งหมดก็ได้เอาสัก150ผมก็รู้แล้วสมมตินะ350สิทธิการใช้คนทั้งหมดใน200คนรวมกันเด็กอีกหลายหมื่นคนเนี่ยผมจะ enable ตรงเนี้ยจะมีชุดออฟฟิศรุ่นท็อปลายเส้นปรากฏขึ้นให้ไปติดตั้งในเครื่องที่ตัวเองเป็นเจ้าของได้เช่นเครื่องนี้ต้องมี Word Excel PowerPoint อยู่ในเครื่องถูกไหมอันนี้ก็ต้องมี Word Excel PowerPoint อยู่ในเครื่องถูกไหมครับประเด็นคือเด็กโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้มีรวมถึงเราด้วยถูกไหมครับเราอาจจะใช้ออฟฟิศที่รุ่นโบรุ่นลองโบและรุ่นไฮโซมากอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะไม่เหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะให้ติดตั้งด้วยและที่สำคัญนะครับในเครื่องที่ทุกท่านใช้เนี่ยเป็นออฟฟิศเวอร์ชันที่อยู่ในเครื่องเนี่ย2000เครื่องนี้2010นี่ของหนู แล้วของหนูที่หนูใช้ละดูนะอีกเครื่องในห้องเนี้ย2010เราก็บอกแล้วว่าคุณมีเฟอร์รารี่แต่คุณจะใช้ได้แค่ B-OS เพราะที่2010เนี่ยธรรมดาเนี่ยที่มันเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่ในเครื่องเนี่ยมันล็อกอินไม่ได้ขั้นต่ำมันก็เป็น2013ถ้าเกิดเครื่องใครเป็น Office เวอร์ชัน2013ขึ้นไปใช้เมลของ Staff TU เนี่ย .ac.th เนี่ยล็อกอินที่นี่ได้แทนที่คุณจะมาเปิด World Wide Web อะไรนะ365 Office 365.tu.ac.th ล็อกอินถูกต้องไหมครับก็ไม่ต้องเพราะคุณสามารถเปิด Open ตรงนี้แล้วมันจะซิงค์ขึ้น OneDrive ได้โดยตรงหลักการเดิมถ้าวันนี้ผมไปประชุมภูเก็ตอีกเครื่องนี้เป็น2013หรือ2016ช่างมันเถอะขอให้เป็นเวอร์ชัน2เวอร์ชันนี้นะผมลืมเอาไฟล์มาแล้วปกติผมก็ต้องเปิดเข้าเว็บถูกไหมแต่ว่าไอ้ที่นั่นเนี่ยมันดันไม่มีออฟฟิศเหมือนกับที่ผมใช้ที่นี่ผมสามารถดาวน์โหลดออฟฟิศมาติดตั้งในนี้ก่อนได้เลิกแล้วก็ enable disable ทีหลังได้นึกเข้าออกนะ
จริงๆมันจะเต็มประสิทธิภาพมากถ้าเกิดคุณมีทั้งหมดเลยเป็น full pack นะครับทำทุกอย่างเนี่ยคือเมื่อเช้าแอบคุยกันแล้วคือ requirement เราสูงขนาดนี้แต่สิ่งที่เรามีเนี่ยเราเตี้ยติดพื้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำได้ไม่ทั้งหมดนึกภาพออกนะโอเคคราวนี้ผมให้ดูนิดนึงยกตัวอย่างนะขออนุญาตผมขอภาพนี้ให้ดูอันนี้ขออีกมองนะผมไม่ดูว่ามันแตกต่างนิดเดียวอย่างนี้เนี่ยผมขออนุญาตใส่หน้าออกนิดนึงนะผมขอใช้นี่เอาที่นี่มานะดูอันนี้ของอีมองนะหน้าตาคล้ายกับของเราเลยเมื่อกี้ถูกไหมครับแต่อันเนี้ยจะมีโฟล์ให้ด้วยเห็นโฟล์ตรงนี้นะผมเปิดอันนี้ให้ดูนิดนึงนะครับผมคลิกเฟืองเหมือนเดิมผมคลิก Office 365เหมือนเดิมแบบเมื่อกี้นี้นะครับแต่อันเนี้ยเขาจะได้สิ่งอย่างนี้ดูนะผมเลือกซอฟต์แวร์เหมือนเดิมนะเหมือนเมื่อกี้นี้ถูกไหมคลิกซอฟต์แวร์อันเนี้ยเขาจะมี Office ให้ 9 ตัวลงได้ 2 ซีรีส์คือ 2016 และ 2013 ในเครือเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคนที่มีเมลของสมมุตินะที่เป็น staff.tu.ac.th จะนักศึกษากี่คนไม่รู้บุคลากรกี่คนไม่รู้เอา Office ไปติดตั้งได้แล้วมันจะ fully integration มากเพราะมันจะใช้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพการแชร์ไฟล์เนี่ยเราไม่ต้องไปนั่งเปิดเว็บตลอดเวลาก็ได้นะครับเราสามารถใช้จากเครื่องได้แล้วเครื่องพวกนี้ครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเรามีทั้ง 2007 2010 ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ไม่เท่ากันนึกภาพออกนะอันนี้เป็นตัวเลือก Change Management นะครับก็สมมติที่นี่มี 4,000 คนนักศึกษานะอาจารย์มี 200เอาสัก 150 คนนะครับผมก็ enable ให้ทั้ง 4-5,000 คนใช้ได้ด้วยนะครับสิ่งที่เราทำแบบนี้เพื่อเมื่อกี้นั้นเราใช้แค่คอมพิวเตอร์นะเดี๋ยวใครมีมือถือมีแท็บเล็ตใช้ได้เหมือนกันแต่คุณจะอยู่ในโหมดแค่ viewer only edit ไม่ได้เพราะคุณไม่มีอีเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะ edit เลยแค่ได้นะตอนนี้นะคุณจะได้แค่ฟีเจอร์แค่5 option เท่านั้นต้องใช้ Hotmail login แต่จะใช้ Mail Staff TU login ไม่ได้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะเมื่อกี้นี้ตั้งแต่เช้าเราทำแล้วคือส่งเมลเราสร้างกลุ่มเมลจำได้นะครับกลุ่มเมลผมเรียนเน้นย้ำนะพยายามเรียนเน้นย้ำเพราะผมเห็นทุกคนสร้างมาเป็น Public หมดเลยกลุ่มเมลควรสร้างให้เลือกเอาเองว่าจะเป็น private หรือว่าเป็น public นะครับโอเคนะส่วน OneDrive มี OneDrive ส่วนตัวกับ OneDrive Group ถ้าเกิดคุณสร้างกลุ่มเมลจะได้การทำประโยชน์เป็น OneDrive Group ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเที่ยงเราไปกินข้าว back to the basic เรากลับมาเราจะมาเริ่มทำเรื่องของ calendar เรื่องของการใช้ integrate กับในตัวกลุ่มแบบเมื่อกี้นี้เหมือนเดิมการนัดประชุมการ access การถามคำถามอื่นๆนึกภาพออกนะตรงนี้มีคำถามไหมเขาเลี้ยงข้าวใช่ไหมครับเอาแถวไหนครับออกข้างนอกไม่ให้ของทุกท่านครับเดี๋ยวเขามีข้าวเลี้ยงนะครับแล้วทุกท่านก็ไปห้องที่เขาเลี้ยงข้าวนะครับมันใช่ไหมครับเดี๋ยวอย่างนี้นะครับมีคำถามไหมมีคำถามไหมถ้าไม่มีสร้างไปแล้วนะเรียบร้อยนะเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับว่าเอเรียที่พี่เขาทำให้เราได้สิทธิ์ถึงการทำตัว state workflow ให้ไหมนะครับคือถ้าเขาให้สิทธิ์เนี่ยเราถึงจะสร้างได้ถ้าเขาไม่ให้สิทธิ์เนี่ยอย่างอุตส่าห์ให้พี่ปางโทรไปคุยกับพี่เขาแล้วนะเขายังไม่ให้สิทธิ์ผมเลยนะครับผมถึงบอกว่าถ้าให้ดีเราควรแยกจากเขาโอเคนะ4 คนนี้เข้าได้ยังของอาจารย์พี่เขาไม่มีเมลเขาขอรีเควสเป็นอะไรแล้วอาจารย์ใหม่ของเราทำได้ยัง
ได้แล้วนะลืม Office ELIP ผมไปเลยนะของน้องเขาได้นะพี่อาจารย์พี่แบบเดี๋ยวอาจารย์พี่ผู้ชายใช่ไหมเหลืออาจารย์พี่ผู้ชายใช่ไหมสำหรับอาจารย์พี่ผู้หญิงเดี๋ยวรอก่อนนะครับเพราะอาจารย์มาใหม่ใช่ไหมครับโอเคแล้วงั้นลืม E365 ผมไปเลยนะลืม eoffice.dlmt เลยนะลืมไปเลยนะลืมไปเลยว่าไม่เคยใช้นะทุกท่านครับงั้นเดี๋ยวเราไปพักเบรกทานข้าวนะแล้วอย่างนั้นช่วงบ่ายเรา move กลับเข้ามาเราจะมีเรื่องของ calendar หรือปฏิทินแล้วเดี๋ยวผมดูก่อนเช็คก่อนว่า account ของ TU เนี่ยสร้าง free state workflow ได้ไหมเพราะถ้าสร้างไม่ได้เราต้อง back to the basic กลับมาจนกว่าทางรันสิทธิ์เขาจะให้ enable ให้สิทธิ์เราเพราะว่า TU state workflow ไม่ได้สร้างให้ทุกคนแล้วเราก็จะมาถ้าอันไหนสร้างไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาใช้ฟอร์มกับใช้ Excel survey ไปก่อนโอเคนะเข้าใจความหมายนะ มีคำถามบ้างไม่มีพักทานข้าวได้เชิญครับดูสิวันนี้เนี่ยแดดเปรี้ยงเลยแล้วก็ฝุ่นเต็มเลยฝนไม่ตกวันไหนร้านก็ฝนตกได้โอกาสไม่ขายมือ อะไรสรุปแล้วเราจะมาบ้า